ย้อนไปในปี 2552 ซึ่งเป็นปีแรกที่เปิดตัวแทบไม่มีใครเคยได้ยินชื่อของแอปพลิเคชัน Uber ที่ออกแบบมาเพื่อให้คนทั่วโลกเดินทางได้สะดวกสบายและประหยัดมากยิ่งขึ้นแต่ในปัจจุบันนี่คือหนึ่งในแอปพลิเคชันจากบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆในเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกโดยปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าสูงถึง 62,500 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 2.2 ล้านล้านบาทจนนิตยสารไทม์ต้องยกย่องให้ผู้ร่วมก่อตั้งวัย 39 ปีที่ชื่อว่าทราวิส คาลานิกเป็นบุคคลแห่งปีในอันดับที่ 6 ของปีนี้ครับ Uber คือแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อผู้โดยสารกับบริการการเดินทางบนสมาร์ทโฟนโดยที่ Uber ไม่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวครับแต่เป็นเพียงผู้เชื่อมต่อผู้ขับกับผู้ใช้บริการเข้าด้วยกันซึ่งรถที่ให้บริการไม่ได้เป็นรถแท็กซี่ทั่วไปแต่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลที่ปกติไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพขณะที่คนขับส่วนใหญ่ก็เลือกมาขับรถเป็นอาชีพเสริมทำให้นอกจากผู้โดยสารจะสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วแล้วยังเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับประชาชนและยังช่วยลดการจราจรที่ติดขัดได้อีกด้วยครับตอนนี้ Uber มีรถที่ร่วมให้บริการเป็นประจำถึง 1,100,000 คันอยู่ใน361เมืองสำคัญใน67ประเทศโดยมีผู้ใช้บริการกว่า3ล้านเที่ยวต่อวันขณะที่ในภูมิภาคอาเซียน Uber มีบริการใน6ประเทศได้แก่สิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามและประเทศไทยครับสำหรับในประเทศไทยนั้น Uber ได้เข้ามาเปิดให้บริการเป็นเวลาประมาณ1ปีครึ่งแล้วครับซึ่งตลอด1ปีกับอีก6เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีผลประกอบการที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากครับกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่การใช้ Uber เติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนครับโดยปัจจุบันให้บริการใน2รูปแบบได้แก่ Uber Black หรือรถยนต์ประเภทราคาแพงและ Uber X หรือรถแบบปกติในรูปแบบคล้ายกับรถแท็กซี่ซึ่งสำหรับ Uber X ได้ให้บริการผ่านหลัก1ล้านเที่ยวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับสำหรับการบริการก็กินพื้นที่ครอบคลุมทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่มีผู้ใช้มากเป็นพิเศษบริเวณใจกลางเมืองคุณชาญพักผู้จัดการทั่วไปประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ Uber กล่าวว่า Uber เกิดขึ้นจากแนวคิดในเรื่องของเทคโนโลยี On Demand และเศรษฐกิจแบบแบ่งปันหรือ Sharing Economy ครับ Ride sharing in its purest form is very simple. It's somebody who has a car, who is a safe driver, who wants to make a living, willing to take somebody else who needs a ride across town or into different parts of the city.That means that we're no longer in this old world of capped supply or capped number of licenses of taxis or what have you, but that it's really a philosophy of flexible supply and matching supply with demand dynamically. This business model, this ride-sharing model, has been received with overwhelming support and love for the product across the world, and Southeast Asia has been one of the biggest growth regions for our company globally. I think that the more riders and the more demand we get through the Uber and UberX platforms, the cheaper the price will become because we can just afford to do that, right? We can ensure that drivers will make the same amount of money with lesser and lesser price because there's just so much demand for it. And so we think that as people become more convinced that UberX is the way to go in terms of price and affordability, and we make sure that it's reliable and we pick you up quickly, there's no reason why people should be driving their own cars. And so as more and more people leave their cars at home, hopefully that slowly but surely starts to relieve the traffic and congestion problems of this city. อย่างไรก็ตามหนึ่งในปัญหาที่ Uber กำลังเผชิญอยู่ก็คือข้อจำกัดทางด้านกฎหมายที่ในหลายประเทศยังไม่รองรับนอกจากนี้คนขับก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนในระบบมีการประท้วงของคนขับแท็กซี่ทั่วโลกและยังมีความเป็นห่วงในด้านสวัสดิการทางสังคมของคนขับด้วยโดยปัจจุบัน Uber สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐได้22จาก50รัฐ
ส่วนในภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียก็มีเพียงออสเตรเลียอินเดียและฟิลิปปินส์ที่ถูกกฎหมายแต่ในฟิลิปปินส์เองก็ยังมีการร้องเรียนมากกว่า 3,000 ครั้งให้ระงับการบริการ Uber ไว้ก่อนจนกว่าจะมีมาตรฐานในการบริการและการคิดค่าโดยสารส่วนประเทศอื่นๆในอาเซียนโดยเฉพาะอินโดนีเซียและไทยก็ยังคงอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่แต่ถึงอย่างนั้นคุณชาญก็อยากให้มองประเด็นนี้ในแง่ดีว่า Uber ไม่ได้ผิดกฎหมายเพียงแต่ยังไม่มีกฎหมายมารองรับได้ทันเวลามากกว่าครับ If a country or a city or a territory has not come up with a new sort of creative ride-sharing regulatory framework, then it just means that it's unregulated because the government has not thought of a world where there are hundreds of thousands of ride-sharing trips happening each week in their cities, and so it's just a new business model that has not been drafted with a new set of regulations, and so unregulation does not mean illegality, right? And the second part of your premise that I challenge a little bit is in Singapore we have a perfectly fine licensing regime that allows our private hire drivers, which are the UberX drivers, to operate completely legally and as legitimate business entities. นอกจากการรับส่งผู้โดยสารแล้ว Uber ยังได้ออกบริการใหม่ๆมาด้วยครับเช่นการบริการส่งฟรีถึงบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่หากผู้โดยสารมีค่าแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นต้นซึ่งในอนาคตบริการเหล่านี้ก็จะเข้ามาในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นเช่นเดียวกันกับการปรับปรุงบริการที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นในเร็วๆนี้ Uber ในเวียดนามจะขยายบริการจากกรุงฮานอยและนครโฮจิมินห์ไปยังเมืองดานังและงาจางรวมทั้งหันมารับเงินสดเหมือนกับในหลายเมืองในอินเดียเนื่องจากปกติ Uber รับชำระเงินเฉพาะทางบัตรเครดิตเท่านั้นครับ It's to continue growing at the rate that we're growing, introduce some new products, and one kind of key indicator that we are making a difference and that we are on the right path is 6 months from now or 12 months from now when the topic of conversation about Uber between journalists, me, our company and the public change, right? So for example, I think a year ago people were just they couldn't even wrap their head around what Uber the brand was. Now I think a lot more people know. A year from now, I'm sure it becomes a household name and nobody doesn't know what Uber is. ส่วนในปีหน้า Uber ตั้งเป้าว่าภูมิภาคอาเซียนจะต้องเติบโตให้ได้อย่างน้อยเท่ากับอัตราการขยายตัวของปีนี้แต่สิ่งที่ละทิ้งไปไม่ได้เลยก็คือความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ